Hello ค่ะทุกคน Welcome back to Alice Butler Channel นะคะแล้วก็ Welcome to Chit Chat with Alice again นะคะวันนี้เรามาคุย Chit Chat กันเป็นเหมือนพอดแคสต์แบบที่ไม่มีไมค์นะคะเพราะว่า Alice อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ self love ค่ะเนื่องจากคราวที่แล้วเนี่ย Aliceทำ Q&A นะคะแล้วมีคน 2-3 คนเขียนมาหาอลิซว่าอยากให้พูดเกี่ยวกับเรื่องของ self love เพราะว่าเขาอยู่ในไซเคิลของการที่เขาไม่รักตัวเองมานานแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะหลุดพ้นจากสิ่งพวกนี้ยังไงนะคะอลิซเลยได้ไอเดียว่าโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้อลิซมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรักตัวเองและอลิซทำอะไรบ้างเพื่อที่จะรักตัวเองมากขึ้นนะคะก็จะบอกว่าสิ่งที่อลิซจะมาแชร์ในวันนี้เนี่ยไม่ใช่การกินอาหารที่ดีออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอหรือการนั่งสมาธินะคะเพราะว่าสิ่งพวกนั้นเนี่ยคุณจะเป็นเองอย่างอัตโนมัติหลังจากที่คุณรักตัวเองแล้วนะคะสิ่งที่อลิซจะมาแชร์จะเป็นสิ่งที่จะไปปรับ mindset ภายในทำให้เราเนี่ยรักตัวเองแล้วก็เป็นเพื่อนให้กับตัวเองได้มากขึ้นนะคะงั้นเรามาพูดถึง journey ของอลิซกันก่อนละกันเนาะอลิซยอมรับว่าแต่ก่อนนี้เนี่ยอลิซเป็น people pleaser อลิซเป็นคนที่รู้สึกว่ามันยากเหลือเกินสำหรับตัวเองที่จะพูดคำว่าไม่เวลาที่คนเนี่ยบอกให้เราทำอะไรโดยเฉพาะว่าเพื่อนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยกลัวว่าเราจะไม่มีใครครบนะคะแล้วก็โดยเฉพาะเนาะอลิซเชื่อนะคะว่าคนที่ดูอลิซอยู่ในตอนนี้ที่กำลังเรียนอยู่มัธยมหรือว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยจะรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินที่เราจะพูดคำว่าไม่กับเพื่อนของเราเพราะว่าเรากลัวว่าเราจะเข้าสังคมไม่ได้เรากลัวว่าเราจะโดดเดี่ยวใช่ไหมคะแต่ว่าปรากฏว่ายิ่งเราเป็นคนที่เป็น people pleaser มากเท่าไหร่เนี่ยเรากลับรู้สึก drain มากเท่านั้นภายในนะคะซึ่งคนที่จะประสบกับสิ่งพวกนี้โดยตรงไม่ใช่ใครอื่นใดคือตัวเรานั่นเองที่เหนื่อยแล้วก็รู้สึกแย่ภายในของตัวเองนะคะฉะนั้นการที่รักตัวเองมันจะทำให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้นเราจะพูดคำว่าไม่กับคนได้มากขึ้นนะคะอีกเรื่องหนึ่งคือก่อนหน้านี้เราไม่รู้หรอกว่าชีวิตเราเนี่ยต้องการทำอะไรในชีวิตแน่นอนว่าในชีวิตนะทุกคนนะคะไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าเราจะต้องการทำอะไรกันแน่ๆนะคะอลิซคนหนึ่งนะตอนนี้อลิซก็ไม่รู้นะคะว่าอนาคตเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปทางไหนหรือเป็นแบบไหนนะคะแต่ว่าเราพอจะมีไกด์ไลน์ให้กับตัวเองมาบ้างนะคะซึ่งพอเราอยู่ใน self love journey เนี่ยเรารู้ว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรมากขึ้นเราคู่ควรกับอะไรมากขึ้นและเราไม่คู่ควรกับอะไรแล้วมันจะง่ายสำหรับเรามากขึ้นเยอะที่เราจะ eliminate สิ่งที่ไม่คู่ควรกับเราออกไปนะคะแล้วเราจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น self sabotage ตัวเองน้อยลงเราจะเป็นเพื่อนให้กับตัวเองและรู้สึกว่าเราสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงสิ่งที่อลิซทำแล้วรู้สึกว่ามันทำให้อลิซรักตัวเองมากขึ้นจากภายในจริงๆนะคะทุกคนอย่างแรกนะคะที่อลิซทำเพื่อเป็นการที่จะช่วยให้รักตัวเองมากขึ้นนะคะคือฝึกที่จะใจดีกับตัวเองมากขึ้นและเลิกกดดันตัวเองยิ่งเรากดดันตัวเองมากเท่าไหร่ยิ่งเราเป็น perfectionist มากเท่าไหร่เนี่ยเราจะมีความทุกข์ได้ง่ายขึ้นเท่านั้นนะคะอลิซเคยนะมีประสบการณ์ที่อลิซเคยเล่าให้ฟังไปแล้วใช่ไหมว่าอลิซเคยแบบว่าโอ้โหอยากจะหุ่นดีมากๆแล้วตอนนั้นอลิซหุ่นดีมากๆแต่ว่าเชื่อไหมว่าอลิซยังมองตัวเองไปในกระจกนะและอลิซก็ยังหาข้อติของตัวเองให้ได้ค่ะว่ามันจะต้องเพิ่มตรงนี้นะมันจะต้องลดตรงนี้นะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเรามีความสุขกับตัวเองสักทีนะคะอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยทำให้เราใจดีกับตัวเองมากขึ้นคือการที่เราเลิกหวังอะไรคือเลิก expect อะไรที่มันมากเกินไปนะคะเวลาที่เราทำงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยบางทีเราจะ expect ว่าทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปตามแพลนอลิซเป็นคนหนึ่งที่ชอบวางแผนมากๆแล้วเราก็คิดเสมอว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะราบรื่นแล้วมันก็จะเป็นไปตามแพลนที่เราต้องการแต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงนะคะมันไม่มีอะไรที่จะเป็นดั่งใจหวังตลอดนะคะทุกอย่างมันจะมีขึ้นแล้วมันก็จะมีลงบางทีมันจะลงนานๆด้วยแล้วพอมันลงแล้วมันก็จะพุชขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะฉะนั้นให้เรา admire ทุกๆ failure ของเราทุกๆการที่เขาเรียกว่าอะไรทุกๆ achievement ของเรานะคะเพราะว่าไม่ว่าเราจะล้มหรือว่าเราจะลุกเนี่ยทุกๆอย่างมันมีข้อดีเสมอให้เรามองมันเป็นธรรมค่ะทุกคนให้เรามองว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละแล้วก็หันมาเป็นเพื่อนกับตัวเองมากขึ้นนะคะอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราใจดีกับตัวเองมากขึ้นแล้วก็เป็นเพื่อนให้กับตัวเองคือการฝึกที่จะอยู่ตัวคนเดียวนะคะ
บางทีเนี่ยเราจะต้องรู้จักที่จะมี boundaries กับคนบ้างไม่ใช่ว่าเลิกคบเนาะอลิสย้ำเสมอว่าไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเลิกคบกับใครแต่เราจะต้องมี boundaries กับคนนะคะเวลาที่คนเขาเนี่ยเริ่มที่จะเหมือนต้องการอะไรจากเรามากเกินไปอ่ะเราจะต้องมี boundaries กับเขาบ้างนะคะเพื่อที่ว่าเราจะ protect ตัวเราเองนิดนึงเนาะแล้วก็มาอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะทำในสิ่งที่ตัวเองรักบางทีเราอาจจะ connect กับ inner child ของเรานะคะ inner child ก็คือตัวตนที่เป็นเด็กของเราที่อยู่ภายในนะคะโดยการที่เราเนี่ยจะทำในสิ่งที่เราอาจจะเคยชอบทำวัยเด็กตอนเด็กๆอลิสชอบเพ้นท์ตอนนี้อลิสก็กลับมาเพ้นท์ค่ะอลิสก็กลับมาทำเพ้นท์รูปแคนวาสกลับมาเล่นอูคูเลเล่นะคะการที่เรามาคอนเนคกับตัวตนในวัยเด็กมันเหมือนกับว่าเราได้อยู่กับตัวเองจริงๆนะคะแล้วยิ่งคุณทำสิ่งนั้นมากขึ้นเท่าไหร่คุณจะรู้สึกว่าคุณใจดีกับตัวเองมากขึ้นเท่านั้นค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเราจะต้องรู้จักที่จะมีความสุขตอนนี้เลยยอมให้ตัวเองมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้ซึ่งวิธีการง่ายๆก็คือให้เราอยู่กับปัจจุบันและโฟกัสและมีสติกับสิ่งที่เราทำในทุกๆวันหมายถึงว่าทำในขณะนี้นะคะพอเรามีสติแล้วก็อยู่กับปัจจุบันมากขึ้นเนี่ยเราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอย่างเรียบง่ายเราจะไม่รู้สึกว่าเราจะต้องไปสรรหาอะไรมากมายในชีวิตที่ทำให้เรามีความสุขนะคะมันจะมีความสุขได้อย่างง่ายดายฉะนั้นเนี่ยให้เรารู้สึก grateful รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เรามีนะคะและในสิ่งที่เรายังไม่มีด้วยนะอันนี้ก็อยู่ในมุมของ manifestation อีกแล้วนะคะเพราะว่าอย่างที่อลิสเคยเล่าให้ฟังไปหลายๆครั้งว่าทุกๆอย่างมันมีแต่มันมีอยู่ใน quantum world มันมีอยู่ใน quantum field ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้สึกขอบคุณเหมือนกับว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันได้มาแล้วยอมให้เรามีความสุขตอนนี้ขณะนี้เลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ใน three-dimensional reality เนาะที่เรารอตลอดเลยให้สิ่งนั้นเนี่ยมันมาเราถึงจะยอมให้ตัวเองมีความสุขนะคะแล้วเมื่อไหร่ล่ะใช่ไหมเพราะว่ามนุษย์ทุกคนนะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเวลาที่เราได้สิ่งนั้นมาแล้วอะเราจะหาสิ่งใหม่ตลอดให้เราเหมือนมี goals ตลอดแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือระหว่างทางฉะนั้นเนี่ยวิธีการ manifest อีกอันหนึ่งซึ่งทำให้เรามีความสุขด้วยนะคะก็คือให้รู้สึกมีความสุขณตอนนี้ณเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่ามันไม่ได้ดีแค่กับตัวเรานะมันไม่ได้ดีแค่กับจิตใจภายในของเรานะคะแต่มันยังดีกับร่างกายของเราด้วยเนาะ IgA level เราก็เยอะขึ้นนะคะแล้วก็สูงขึ้นนะคะแล้วก็ immunity ของเราเนี่ยก็แข็งแกร่งขึ้นนะคะหัวใจของเราเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นก็ยอมให้ตัวเองมีความสุขตอนนี้เลยไม่ต้องรอละว่าอะไรจะมามีความสุขตอนนี้เลยเหมือนกับว่ามันมาแล้วนะคะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะที่อลิสยังไม่ค่อยเห็นคนพูดถึงมากเท่าไหร่นะคะคือการที่เราฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะหัวใจเนี่ยเวลาเราฟังมันเหมือนเป็น inner guidance ที่บอกให้เราไปทางไหนในชีวิตช่วงแรกๆเราจะแยกไม่ออกหรอกค่ะว่าความคิดหรือว่าอันนี้เนี่ยมันมาจากสมองของเราหรือมันมาจากหัวใจของเรานะคะบางคนอาจจะรู้ได้ง่ายนะคะแต่สำหรับอลิสรู้สึกว่าอลิสยังแยกไม่ออกซึ่งวิธีการที่จะทำให้อลิสแยกออกว่าอันนี้คือเสียงที่มันมาจากหัวใจของฉันหรือเสียงที่มาจากสมองของฉันเนี่ยมันคืออะไรที่มันมี ego base เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาจากสมองค่ะแล้วก็ให้เราทำ heart and brain coherence แบบที่อลิสเคยสอนไปนะคะเหมือนที่อลิสเคยบอกที่ทำเกี่ยวกับของคุณเกรก Braden นะคะให้ทำแบบนั้นนะคะเราจะ connect กับหัวใจเรามากขึ้นแล้วเราจะใช้หัวใจนำทางในชีวิตมากขึ้นนะคะอีกข้อหนึ่งคือการที่เราเขียน journal การเขียน journal เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นให้คุณเขียนทุกๆเรื่องเขียนมันออกมาเลยนะคะอลิสเขียนโอ้โหทุกคนต้องเห็นที่อลิสเขียนเยอะมากเลยพอเราอยู่กับตัวเองมากขึ้นและเขียน journal เนี่ยมันเป็นการที่ดูว่าตอนเด็กๆเราเคยมี trauma อะไรมานะแล้วเราควรที่จะเอา trauma อันนี้ออกไปยังไงมันเหมือนเราคุยกับตัวเองค่ะเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวอลิสมาทำคลิปเกี่ยวกับ journal นะคะหรือคุณอาจจะไปหาเรื่องนี้เพิ่มเติมทาง YouTube เพิ่มเติมก็ได้นะคะการที่เราทำแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เรา connect กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรารักตัวเองได้อย่างแบบลึกๆจริงๆเราจะเห็นใจตัวเองมากขึ้นว่าโอ้โหฉันผ่านอะไรมาขนาดนี้เลยเหรอฉันเก่งนะเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งคือชมตัวเองเยอะๆชมตัวเองเยอะๆว่าฉันผ่านเรื่องนี้มาได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โหฉันเก่งมากเลยนะทำ self talk กับตัวเองนะคะจากประสบการณ์ส่วนตัวของอลิสนะคะ quickest way ที่จะสามารถทำให้อลิสรักตัวเองได้อย่างสุดซึ้งเลยนะคะคืออะไรรู้ไหมคะคือการที่เราเอาชนะความรู้สึกของตัวเองเวลาที่อลิสนั่งสมาธิแล้วมันมีเสียงเข้ามาในหัวตลอดว่าจะต้องไปทำนู่นนะจะต้องไปทำนี่นะจะต้องลุกไปแล้วนะแต่อลิสไม่ลุกอลิสฝืนจนกว่าจนจบหรือเวลาที่ออกกำลังกายแล้วร่างกายบอกว่าพอได้แล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราฝืนทำจนจบอย่างที่เราต้องการเนี่ยคุณรู้ไหมว่าพอเราทำเสร็จอะมันเป็นความรู้สึกที่มีความสุขที่สุดเลยมันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนเรา achieve อะไรบางอย่างแล้วนั่นแหละค่ะความรู้สึกนั้นแหละค่ะมันคือความรู้สึกที่จะทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นอย่างแท้ true นะคะทุกคนก็อีกข้อหนึ่งคือการที่อลิสบอกไปแล้วใช่ไหมว่าให้ทุกคนเนี่ยสร้าง boundaries กับคนแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ toxic นะคะแต่ทีนี้มันจะมีเคสบางเคสที่บางทีเนี่ยเราเองนั่นแหละที่เป็นคนท็อกซิกนะคะโดยที่เราไม่รู้ตัวฉะนั้นต้องมีสติให้รู้ด้วยว่าอันนี้คือเราท็อกซิกหรือเขาท็อกซิกนะคะถ้าเขาท็อกซิกเราจะดูได้ยังไงเราจะเวลาเราอยู่กับเขาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราได้รับ energy ไม่ดีแล้วเราจะรู้สึกว่าเขาจะใช้คำพูดที่มากดเราตลอดเวลาอันนี้คือคนที่ท็อกซิกนะคะก็ให้สร้าง boundaries กับเขาเนาะบางทีเนี่ยถ้าเราเนี่ยเป็นคนท็อกซิกเองแล้วเราไปสร้าง boundaries กับคนที่เราบอกว่าเป็นท็อกซิกเนี่ยมันจะไม่แฟร์สำหรับเขานะคะเพราะว่ามันจะมา serve ego เราแทนนะคะอีกข้อนะคะก็คือให้เรานะspeak up for ตัวเองมากขึ้นพยายามเวลาที่ใครมาพูดไม่ดีกับเรานะคะในแบบที่ disrespectful นะคะไม่ใช่ในแบบที่เขาวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์นะคะอันนั้นโอเคแต่ถ้าวิจารณ์อย่างไม่สร้างสรรค์เนี่ยให้เรา speak up for ตัวเองโดยเฉพาะถ้าใครมา criticize หรือ disrespect เรานะคะให้บอกไปเลยว่าไอไม่ชอบนะที่อยู่ทำแบบนี้ I don't like it อย่ามาให้ you respect ไอมากขึ้นนะคะให้พูดกับเขาไปตรงๆและยิ่งเรา speak up for ตัวเองมากเท่าไหร่นะเราจะรักตัวเองมากขึ้นไปอย่างอัตโนมัติเลยนะคะอยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยคนจะมีความคิดที่เข้าใจผิดว่าการรักตัวเองคือการที่เราจะมีความมั่นใจมีความสุขตลอดเวลาแล้วมีพลังบวกตลอดเวลาไม่ใช่การรักตัวเองคือการที่เรารักในทุกๆแบบที่เราเป็นในทุกๆบทเรียนในชีวิตที่เราผ่านมาในทุกๆข้อผิดพลาดที่เราทำในทุกๆสิ่งที่เราเป็นนะคะนั่นคือสิ่งที่รักตัวเองโดยที่แท้ true นะคะแล้ว self love journey เนี่ยเป็น journey ที่ไม่สิ้นสุดนะคะมันจะเป็น journey ที่คุณจะต้องทำไปเรื่อยๆฉะนั้นมันจะไม่มีกฎเกณฑ์ว่าทำแล้วอันนี้คือทำเสร็จแล้วไม่ใช่นะคะมันจะเป็น journey ที่ไม่มีวันสิ้นสุดเลยนะคะก็วันนี้เรามาเป็นแนวกึ่ง podcast แบบที่ไม่มีไมค์ใหญ่นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะทุกคนแล้วถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจอลิสกันเยอะๆนะคะกินชาเขียวอีกแล้วอร่อยมากบ๊ายบายนะคะทุกคน I love you all so much นะคะ love you guys